สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับบ้านที่วายเช่นเคยค่ะวันนี้เรามาทำขนมบ้าบินกันค่ะในวันนี้เราจะทำเป็นสูตรมันม่วงเน้นๆอร่อยเหนียวหนึบแต่ไม่เหนียวติดกันเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะก่อนอื่นเรามาเตรียมมันม่วงโดยการนำมันม่วงมานึ่งจนสุกนิ่มและนำมาบดให้ละเอียดหรือแค่บดหยาบให้ได้มีรสสัมผัสของเนื้อมันม่วงจากนั้นมาเตรียมส่วนผสมของแป้งโดยการนำแป้งข้าวเหนียวจำนวน120 กรัมรวมกับแป้งมันสับปะหลังจำนวน30 กรัมใส่ในชามผสมเติมน้ำตาล60 กรัมจะเป็นน้ำตาลไม่ฟอกสีน้ำตาลมะพร้าวก็ได้เติมเกลือนิดหน่อยแค่ปลายช้อนเล็กๆจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยนำกะทิจำนวน120มิลลิลิตรใส่รวมลงไปจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือฝุ่นแป้งก็จะได้แป้งที่มีความข้นประมาณนี้ค่ะจากนั้นนำมันม่วงที่เราบดละเอียดหรือบดหยาบนะคะใส่รวมลงไปค่ะจำนวน250 กรัมคนส่วนผสมของมันม่วงให้เข้ากันกับแป้งอีกครั้งจากนั้นนำมะพร้าวขูดเส้นจำนวน200 กรัมใส่รวมลงไปมะพร้าวที่ใช้วันนี้เป็นมะพร้าวแช่แข็งนะคะนำมาละลายก่อนถ้าเพื่อนๆมีมะพร้าวขูดสดๆนะคะสามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันและนำไปทำบ้าบินกันเลยค่ะโดยการใช้กระทะก้นแบนตั้งไฟปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อนทาน้ำมันพืชบางๆเล็กน้อยจากนั้นตักส่วนผสมของแป้งขนาดประมาณ1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปนะคะทำเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะรอให้แป้งสุกหรือเซตตัวก่อนนะคะจากนั้นกลับด้านจนแป้งมีความเหลืองกรอบทั้ง2ด้านจากนั้นนำออกจากกระทะและนำไปพักให้คลายร้อนบนตะแกรงทอดกระทะแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนได้จำนวนตามที่เราต้องการนะคะส่วนแป้งที่เหลือที่เรายังไม่ทอดนะคะสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นเวลา1 วันก่อนที่จะนำมาทอดกระทะได้อีกครั้งนำบ้าบินที่ทอดกระทะจนเหลืองกรอบทั้ง2ด้านนำออกมาพักให้คลายร้อนบนตะแกรงจากนั้นนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขนมบ้าบินมันม่วงแบบเน้นแป้งที่ได้สูตรนี้นะคะจะมีความกรอบนอกและมีความเหนียวนุ่มด้านในได้รสสัมผัสของมันม่วงหอมมันหวานกำลังดีที่สำคัญแป้งสูตรนี้มีความเหนียวหนึบแต่ไม่เหนียวติดกันเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะทำไม่ยากเลยค่ะทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลยขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านที่วายได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ